ลอยากได้อะไรคะลูกน้องเกลค่ะวันนี้มาที่นี่แหละตื่นเต้นเหรอน้องเกลอยากมาทำอะไรคะชอบเหรอเพราะอะไรอ่ะแล้วอยากได้แบบไหนคะอยากตั้งชื่อว่าอะไรดีคะตั้งชื่อว่าอะไรดีอยากชวนใครมาเล่นกับน้องเกลอีกคะชวนคุณแม่เหรอคะชวนใครอีกคะหนูเราต้องมาเที่ยวที่ไหนคะอะไรนะคะไม่อยากทำงานแล้วจะขอไปเล่นแล้วค่ะมันอยู่ข้างในมั้งค่ะเก่งมากค่ะอีกรูปหนึ่งนะคะอีกรูปหนึ่งนะคะหัวใจหน่อยน้องเกลโอเคนะคะโอ้